สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะวันนี้โบจะชวนมาทำเมนูข้าวหมูแดงสูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากแค่มีกระทะใบเดียวก็สามารถทำข้าวหมูแดงทานอร่อยๆได้ที่บ้านแล้วค่ะพร้อมบอกสูตรน้ำราดข้าวหมูแดงแล้วก็น้ำซอสซีอิ๊วดำนะคะสูตรนี้รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะตัวเนื้อหมูเนี่ยนุ่มไม่แห้งไม่แข็งด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาเตรียมน้ำซอสสำหรับหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น1ช้อนชา กระเทียมโขลกละเอียด1ช้อนโต๊ะ รากผักชีโขลกละเอียด1ช้อนโต๊ะ ผงพะโล้ใช้ทั้งหมด2ช้อนชาค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เราจะใช้สีส้มแดงใช้ทั้งหมด1ซองค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเข้มมากก็ใช้ประมาณครึ่งซองก็พอนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่เนื้อหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะวันนี้โบใช้เป็นส่วนสันคอหมูใช้ทั้งหมด 1,500 กรัมถ้าใครมีหมูส่วนอื่นๆก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นยาวๆค่ะในส่วนของสันคอหมูเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยเนื้อหมูจะมีความนุ่มมากกว่าส่วนอื่นๆนะคะพอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็จะปิดแรปไว้ค่ะใช้เวลาหมักอย่างน้อย6ชั่วโมงหรือถ้าจะให้ดีก็หมักข้ามคืนไปได้เลยนะคะแช่ตู้เย็นไว้ในช่องธรรมดาค่ะต่อมาเราจะมาทำน้ำซอสซีอิ๊วดำกันค่ะให้เราตั้งหม้อใส่น้ำตาลทรายลงไป3ช้อนโต๊ะเกลือ1ช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชูกลั่น5ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำฉลากส้ม2ช้อนโต๊ะจากนั้นตั้งไฟให้เดือดต้มไปจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีค่ะพอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ดับไฟพักไว้ให้เย็นใส่พริกแดงจินดาซอยใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะเพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำซอสซีอิ๊วดำแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูหมูแดงที่เราหมักไว้ค่ะตอนนี้โบหมักมาข้ามคืนแล้วนะคะตัวเครื่องปรุงเนี่ยก็จะซึมเข้าเนื้อหมูดีแล้วค่ะให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งเปิดไฟค่ะใส่เนื้อหมูที่เราหมักเตรียมไว้ลงไปแล้วใส่น้ำที่เราหมักลงไปด้วยนะคะจากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะเติมลงไปให้ท่วมเนื้อหมูเราจะใช้เป็นวิธีต้มแทนการอบนะคะส่วนถ้าใครมีเครื่องอบอยากจะนำไปอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะเราจะใช้ไฟแรงต้มไปประมาณ40นาทีขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้อหมูถ้าเนื้อหมูชิ้นใหญ่มากก็ต้มไปประมาณ40นาทีค่ะหรือจนกว่าจะสุกพอต้มไปได้สักครึ่งทางเราก็จะกลับด้านเนื้อหมูนะคะถ้าเห็นว่าน้ำแห้งงวดลงไปก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำแล้วค่ะให้เรากลับด้านพอต้มมาครบ40นาทีเนื้อหมูของเราก็สุกดีแล้วนะคะจากนั้นก็ให้เราคีบเนื้อหมูขึ้นมาพักไว้บนจานก่อนค่ะสังเกตเนื้อหมูที่ได้ก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะให้เราวางพักไว้ก่อนค่ะต่อมาเราจะมาเตรียมน้ำสำหรับราดน้ำหมูแดงกันค่ะเราก็จะใช้แป้งมัน2ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ4ช้อนโต๊ะค่ะในส่วนของน้ำแป้งมันนี้จะช่วยทำให้น้ำซอสของเรามีความข้นหนืดมากขึ้นค่ะงาขาวคั่วใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย6ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสัน1ช้อนโต๊ะค่ะน้ำมันงาเพิ่มกลิ่นหอมครึ่งช้อนโต๊ะส่วนผสมของซอสก็มีประมาณนี้นะคะเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เราจะใช้น้ำที่เหลือจากการต้มหมูเมื่อสักครู่จากนั้นใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมเมื่อกี้ไว้ลงไปค่ะใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะยกเว้นงาขาวคั่วแล้วก็ตัวน้ำแป้งมันค่ะเราจะใส่ในช่วงสุดท้ายตั้งไฟต้มให้เดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะพอน้ำซอสเดือดดีแล้วเครื่องปรุงทุกอย่างละลายดีแล้วก็ให้เราชิมรสดูค่ะในส่วนของน้ำราดข้าวหมูแดงเนี่ยจะต้องมีรสชาติหวานนำเค็มตามแล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมันงานะคะพอเราปรุงรสได้ตามต้องการแล้วก็ให้เราใส่น้ำแป้งมันลงไปค่ะเพื่อทำให้น้ำซอสของเราเนี่ยมีความข้นหนืดมากขึ้นพอใส่ลงไปแล้วปุ๊บเราต้องรีบคนให้ละลายทันทีเลยนะคะเพราะไม่เช่นนั้นตัวแป้งมันเนี่ยจะจับกันเป็นก้อนต้มต่อไปจนกระทั่งน้ำแป้งมันสุกดีค่ะพอแป้งมันสุกดีแล้วตัวน้ำซอสของเราก็จะข้นหนืดขึ้นเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นใส่งาขาวคั่วที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำราดข้าวหมูแดงทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะในส่วนของความข้นหนืดถ้าเราตั้งวางพักทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวน้ำซอสจะข้นหนืดมากขึ้นอีกนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดับไฟพักไว้ค่ะในส่วนของน้ำซอสถ้าเราทานไม่หมดเนี่ยเราสามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะถ้าเราจะทานเราก็แค่เอาออกมาอุ่นค่ะน้ำซอสก็ยังรสชาติเข้มข้นเหมือนเดิมในส่วนของการจัดจานค่ะเราก็จะใช้ข้าวสวย1ถ้วยนะคะโปะลงไปก่อนแล้วก็เรียงด้วยหมูแดงสไลด์เป็นแผ่นบางๆค่ะจะทานคู่กับกุนเชียงทอดด้วยก็ได้แต่วันนี้โบไม่ได้ใส่กุนเชียงนะคะเพราะว่าโบไม่ชอบทานค่ะแล้วก็จะทานคู่กับไข่ต้มยางมะตูมนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีแตงกวาแล้วก็ต้นหอมค่ะเอาไว้ตัดเลี่ยนแล้วก็วางน้ำซอสซีอิ๊วดำไว้ข้างๆนะคะเวลาจะทานก็ตักน้ำซอสซีอิ๊วดำราดลงไปประมาณนี้นะคะเพิ่มความเปรี้ยวหวานเผ็ดกลมกล่อมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะจะทำทานที่บ้านหรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพใส่กล่องขายก็ได้เช่นกันค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะแล้วถ้าใครอยากได้สูตรอาหารอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวไปทานข้าวหมูแดงก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ